กองทัพอารักันเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีศักยภาพต่อกรกับกองทัพเมียนมาและรัฐบาลมาอย่างดุเดือดทั้งที่เพิ่งก่อตั้งกลุ่มได้เพียง 12 ปีกระทั่งรัฐบาลของนางองซานซูจีประกาศให้กองทัพอารักันเป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่ล่าสุด 11 มีนาคม 2564 รัฐบาลกองทัพเมียนมาประกาศยกเลิกสถานะการเป็นกลุ่มก่อการร้ายของสหสันนิบาตแห่งชาวอารักันหรือกองทัพอารักันและในวันเดียวกันนี้กองทัพเมียนมาเปิดฉากโจมตีปะทะกับกองทัพเอกราชคชินหรือ KIO KIA ในรัฐคชินที่มีการชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารอย่างดุเดือดโดยเฉพาะที่เมืองมิดจินาและต้องจับตาดูสมรภูมิเมืองพญาตองซูใกล้ชายแดนสังขบุรีของไทยหลังกองทัพเมียนมานำกำลังเข้าสลายการชุมนุมในพื้นที่อิทธิพลของกองทัพกะเหรี่ยงที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารครั้งนี้แบบจริงจังที่สุดเกิดอะไรขึ้นกับกลเกมกองทัพเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์วันนี้เรามาดูกันครับกองทัพอารักันหรือ AA อารักันอาร์มี่ก่อร่างสร้างตัวจากสมาชิกเริ่มแรกแค่ 26 คนเท่านั้นในปี 2552 แต่ผ่านมาเพียง 12 ปีกองทัพอารักันมีกำลังทหารเพิ่มขึ้นกว่า 20,000 นายทั้งชายและหญิงด้วยความมุ่งมั่นทวงคืนแผ่นดินอารักันที่สูญสิ้นไปให้กลับคืนมากองทัพอารักันตั้งอยู่ในรัฐยะไข่ชายแดนตะวันตกสุดของเมียนมาติดกับอ่าวเบงกอลและประเทศบังกลาเทศเป็นอาณาจักรอิสระปกครองตนเองก่อนที่พม่าลุกลานพวกเขาในคริสตศตวรรษที่ 18 ก่อนจะโดนอังกฤษยึดครองเป็นอาณานิคมไปทั้งหมดภายหลังพม่าได้รับเอกราชพวกเขายังคงยึดครองรัฐชาติพันธุ์อื่นๆไม่ยอมปล่อยให้สิทธิ์ในการปกครองตนเองพื้นที่แถบนี้มีคนโรฮิงญาที่นับถือมุสลิมตั้งอยู่เป็นประชากรส่วนน้อยในรัฐยะไข่และโดนกองทัพเมียนมาล้อมปราบอย่างรุนแรงจนเกิดการอพยพครั้งใหญ่ในสมัยรัฐบาลนางองซานซูจีกองทัพอารักันนำโดยนายพลหนุ่มพลตรีทุนเมียนนายในวัย 42 ปีประกาศท่าทีล่าสุดไม่ว่ารัฐบาลพรรค NLD ของนางองซานซูจีหรือรัฐบาลของกองทัพเมียนมาอารักันจะเดินหน้าสู้เพื่อความฝันการเป็นชาติตามแผนอารักันดีม 2020 One day they should become a free citizen of our fatherland. The land of Arakan is ours, our ancestral land, and we must get this back into the hand of our people. แรกเริ่มกองทัพอารักันได้รับการฝึกฝนแบบรบแบบกองโจรจากกองทัพเอกราชคชินทำให้มีความใกล้ชิดกับกลุ่มรัฐคชินซึ่งฐานปฏิบัติการชั่วคราวของกองทัพอารักันเคยตั้งอยู่แต่ปัจจุบันพวกเขาเคลื่อนฐานทัพมาอยู่ในรัฐยะไข่แล้วภายหลังการเลือกตั้งในปี 2557 พรรคของคนอารักันชนะการเลือกตั้งในรัฐยะไข่แต่รัฐบาลของนางองซานซูจีได้กุมอำนาจแต่งตั้งประมุขของรัฐยะไข่จากพรรคของตนเองและเมื่อมีการกวาดล้างคนโรฮิงญาในรัฐยะไข่กองทัพพม่าสั่งส่งกระสุนจริงสลายการชุมนุมจนมีคนอารักันชาวพุทธเสียชีวิต7 รายความรุนแรงนี้เองทำให้เกิดวันเสียงปืนแตกของกองทัพอารักันเลือกวันฉลองเอกราชจากอังกฤษของเมียนมาในวันที่ 4 มกราคมในปี 2562 กองทัพอารักันบุกป้อมตำรวจ 4 แห่งในรัฐยะไข่ใกล้กับพรมแดนบังกลาเทศบุกโจมตีจนตำรวจเมียนมาเสียชีวิต 13 คนบาดเจ็บอีก 9 คนนำมาสู่การแตกหักระหว่างรัฐบาลนางองซานซูจีและกองทัพอารักันโดยรัฐบาลนางองซานซูจีประกาศให้กองทัพอารักันเป็นกลุ่มก่อการร้ายจากนั้นกองทัพเมียนมาได้ส่งกำลังจัดหนักลงไปในพื้นที่รัฐยะไข่เพื่อกวาดล้างกองทัพอารักันแต่กลับยิ่งเป็นการเติมเชื้อเพลิงแห่งความไม่พอใจจนคนในพื้นที่ต่างออกมาสนับสนุนกองทัพอารักันเป็นจำนวนมากกว่าเดิมทั้งนี้ภายหลังการรัฐประหารของกองทัพเมียนมารัฐยะไข่เป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่มีการออกมาชุมนุมประท้วงของประชาชนและก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 กองทัพอารักันได้ลักพาตัว 3 ผู้สมัครของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ของนางองซานซูจี
เพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำของกลุ่มที่โดนจับกุมตัวไป หลังกกต.เมียนมาตัดสิทธิประชาชนในรัฐยะไข่ที่มีสิทธิเลือกตั้งกว่า1 ล้านคนเพราะไม่ต้องการให้เลือกพรรคการเมืองที่เป็นขวัญใจของคนรัฐยะไข่เข้าสู่สภาอีกครั้งนี่คือเหตุผลที่กองทัพเมียนมาออกมาระบุว่ามีการทุจริตเลือกตั้งของเมียนมาที่ผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้กองทัพเมียนมาประกาศยกเลิกประกาศให้กองทัพอารากันเป็นกลุ่มก่อการร้ายเพื่อสร้างแนวร่วมในสถานการณ์ที่อาจจะเกิดการประกาศเอกราชของกลุ่มชาติพันธุ์ในหลายกลุ่มนอกจากนี้กองทัพเมียนมายังเปิดแนวรบ3 กลุ่มคือกองทัพเอกราชคชินกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA และสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS ของพลเอกเจ้ายอดศึกโดยวันที่ 8 มีนาคม 2564 กองทัพเอกราชคชิน KIO/KIA แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับตำรวจและทหารของเมียนมาในการเข้าปราบปรามประชาชนที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยรุ่งขึ้นวันที่ 11 มีนาคม 2564 ทหารกองทัพเอกราชคชิน KIA โจมตีฐานทหารเมียนมาในเมืองผากั้นรัฐคชินรบกันอย่างดุเดือดทหาร KIA สามารถยึดอาวุธได้จำนวนหนึ่งของกองทัพเมียนมาก่อนหน้านี้วันที่ 9 มีนาคมเมียนมาเปิดฉากปะทะกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNLA ในรัฐกะเหรี่ยง 4 จุดในพื้นที่จังหวัดสะเทิมตอนบนของรัฐมอญและจังหวัดพะอันด้านตะวันตกของรัฐกะเหรี่ยงซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพลที่ 1 และ 7 ของ KNLA มีการยิงอาวุธหนักเข้าใส่กันทหารเมียนมาจำนวนหนึ่งถูกจับเป็นเฉลยและ KNLA สามารถยึดอาวุธของเมียนมาได้เป็นจำนวนมากวันเดียวกันเมียนมายังเปิดฉากปะทะกับกลุ่มกองทัพรัฐฉานของสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS ของพลเอกเจ้ายอดศึกบริเวณทางตอนเหนือของรัฐฉานของบ้านหัวตาดเมืองหนองอำเภอเกซีจังหวัดดอยแหลมชาวบ้านใกล้เคียงได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องประมาณ1 ชั่วโมงค่อยสงบลงแต่ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บทั้งนี้ RCSS เป็นหนึ่งในกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้เซ็นสัญญาลงนามหยุดยิงหรือ NCA กับรัฐบาลเมียนมาตั้งแต่สมัยของประธานาธิบดีเต็งเซ็งแต่หลังจากการรัฐประหาร RCSS และแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของกองทัพและออกแถลงการคัดค้านในวันที่ 1 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นฐานที่มั่นของ RCSS หลายแห่งได้ถูกโจมตีอย่างหนักจากทหารเมียนมาถือเป็นยุทธศาสตร์การเมืองที่กองทัพเมียนมากำลังเดินเกมหลังยึดอำนาจของนางองซานซูจีพร้อมทั้งยัดข้อหาหนักมีการทุจริตคอร์รัปชันให้กับรัฐบาลของนางองซานซูจีรวมถึงอดีตประธานาธิบดีอูวินมินคงต้องจับตาดูสถานการณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ทางในรัฐคชินรัฐกะเหรี่ยงและรัฐฉานโดยเฉพาะรัฐกะเหรี่ยงเพราะกองกำลัง KNLA ได้ส่งทหารติดอาวุธจำนวนมากออกมาอารักขาป้องกันไม่ให้ตำรวจและทหารของเมียนมาใช้กำลังกับประชาชนที่กำลังมีการประท้วงเหมือนที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆอีกทั้งยังเป็นการสร้างความไม่พอใจให้แก่กองทัพเมียนมาเพิ่มขึ้นอีกด้วย